พบกับโดนัทไม่เกินแล้วนะครับวันนี้จะมาจัดท่อเต็มๆให้ฟังนะครับราคาช็อตตี้นะครับตอนนี้ถอดจุกแล้วนะฮะเครื่องในอุณหภูมิแล้วนะครับเดี๋ยวจัดเต็มให้ฟังนะครับออกมานอกเมืองนะครับเดี๋ยวดูที่เท่าไหร่นะประมาณ 2,000 รอบเดี๋ยวผมดูถ่ายที่กล้องก่อนนะ 5,000 รอบนะครับ 5,000 รอบเดี๋ยวจะไปที่หมื่นรอบนะครับเดี๋ยวจะไปที่10,000 รอบสักครู่นะครับ10,000 รอบนะครับเดี๋ยวจะรอบตัดอีกรอบหนึ่งนะฮะจะแตกสำหรับคลิปนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้นะครับเดี๋ยวต้องหนีก่อน เดี๋ยวขอไล่ตีเอาแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บ